ผมโจเพนนาหรือมิสเตอรี่กีตาร์แมนและผมทำวิดีโอที่มีเอฟเฟกต์ Stop Motion หนังสร้างเล่าเรื่องพวกนี้แหละผมมาที่นี่เพื่อคุยกับคุณเกี่ยวกับความสำคัญของการอัดเสียงที่ดีสำหรับวิดีโอและวิธีปรับปรุงวิดีโอจากมือใหม่ไปสู่มืออาชีพกลยุทธ์พื้นฐานให้วิดีโอมีเสียงที่ดีเมื่อคุณอัดเสียงบทพูดลองดูวิดีโอนี้เฮเธอร์รอด้วยฉันลืมบอกเธอ Mais non, mais je t'assure. โอเคครั้งแรกล้มเหลวนะคุณล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยเริ่มอีกครั้งเฮเธอร์รอด้วยฉันลืมบอกบางอย่างที่สำคัญมากกับเธอกลับมาก่อนเสียงนั้นไม่ไหวเลยใช่ไหมมาดูวิดีโอนี้กันเฮเธอร์รอด้วยฉันอยากบอกบางอย่างที่สำคัญมากกับเธอเสียงดีขึ้นกว่าเดิม 50% ของวิดีโอสุดท้ายดังนั้นคุณจึงต้องแน่ใจว่าคุณได้ใส่ใจกับมันอันดับแรกอะไรคือเสียงที่ดีเสียงที่ดีคือคุณสามารถบันทึกเสียงที่ระดับการบันทึกที่สูงเพียงพอซึ่งแฟนๆได้ยินทุกสิ่งที่พูดกันไปแต่ต้องไม่ดังมากจนเสียงมันบิดเบือนไปเสียงที่ดีเริ่มจากที่ถ่ายทำสถานที่ถ่ายทำที่ดีจะได้รับการตรวจสอบและจัดขึ้นตามความต้องการของฝ่ายกล้องหรือจัดขึ้นตามสถานที่ที่ดูเจ๋งผมเคยอยู่ในกองถ่ายครั้งหนึ่งซึ่งฝ่ายกล้องอยู่ทางซ้ายของผมและมีการก่อสร้างอยู่ด้านหลังเราคุณได้ยินเสียงเบื้องหลังตอนนี้ไหมโอเคไหมวันทั้งวันที่มีค่าต่อการถ่ายทำกลายเป็นไร้ค่าทุกๆสิ่งต้องอ่านใหม่หลังการผลิตและลองเดาดูสิครับการแสดงที่ยอดเยี่ยมของนักแสดงทุกคนก็หายไปดังนั้นจงบอกความต้องการแก่คนหาที่ถ่ายทำเมื่อไปถึงที่นั่นฟังเสียงถนนกลับมาที่ความแตกต่างของเวลาในวันนั้นและสังเกตระดับเสียงในช่วงเวลาที่แตกต่างกันแล้วก็เดินไปทั่วที่ถ่ายทำด้วยเครื่องอัดเสียงไมโครโฟนเมื่อคุณตรวจสถานที่จนทั่วแล้วลองขอให้ทุกคนเงียบสัก30วินาทีและอัดเสียงที่คุณได้ยินบางที่อาจมีบางอย่างซึ่งคุณไม่สามารถได้ยินด้วยหูแต่ไมโครโฟนจับเสียงได้เพื่อให้รายละเอียดของสิ่งที่คุณกำลังถ่ายทำยังคงเดิมนั่นหมายถึงปิดเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่าง iPhone เสียงคลิกเสียงเตือนอีเมลเข้าอะไรก็ตามทีมงานก็ต้องทำแบบนั้นด้วยไม่เล่น Facebook Twitter Tumblr Instagram หรือ YouTube ตอนนี้ทุกคนเกลียดคุณแล้วแต่อย่างน้อยคุณก็ได้เสียงที่ดีละแต่ที่ตลกคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สร้างเสียงรบกวนและขัดจังหวะสัญญาณของไมโครโฟนเมื่อคุณปิดทุกสิ่งแล้วอย่าลืมดูว่าปิดแอร์แล้วหรือยังตู้เย็นเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดตลอดกาลเพราะว่ามันได้สร้างเสียงฮัมที่คงที่มันเบาแล้วก็ดังซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ยากที่สุดในการแก้ไขบทพูดภายหลังเสียงที่ดียังหมายถึงการเข้าใจในวิธีการที่ดีที่สุดในการบันทึกเสียงและซึ่งไมโครโฟนถูกใช้ในสถานการณ์ใดคุณถ่ายมุมกว้างหรือมุมดั้งเดิมล่ะการสัมภาษณ์หรือฉากงานเลี้ยงฉากทั้งหมดนี้ต้องการความใส่ใจในรายละเอียดและกลยุทธ์การอัดเสียงที่แตกต่างคุณไม่ต้องซาบซึ้งอะไรมากเพราะเมื่อคุณเข้าใจว่าคุณถ่ายอะไรอยู่การเลือกไมโครโฟนก็เป็นส่วนที่ง่ายตัวอย่างเช่นเมื่อผมเริ่มทำเว็บซีรีส์เรื่องแรกสุดผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าการถ่ายมุมกว้างคุณต้องการไมโครโฟนที่มีแขนไมค์บูมที่ยาวมากผมก็ไม่มีไอ้ของแบบนั้นการรู้วิธีที่จะเตรียมสถานที่ถ่ายทำด้วยฉนวนกันเสียงนั้นช่วยทำให้สถานที่ถ่ายทำเงียบได้ไอเดียก็คือการได้เสียงที่ชัดเจนเพียงพอซึ่งคุณไม่ต้องมาทำใหม่หรือถ่ายทุกสิ่งใหม่ภายหลังแต่ต้องให้ที่ว่างเพียงพอสำหรับเดินไปเดินมาในการแก้เสียงซึ่งคุณสามารถที่จะเพิ่มระดับเสียงได้โดยไม่ต้องทำเสียงรบกวนและจำไว้นักสร้างสรรค์ที่ดีนั้นคือคนที่เข้าใจว่าภาพและเสียงจะต้องเท่าเทียมกันในซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จในส่วนนี้พวกเราจะพูดถึงการเลือกไมโครโฟนแบบไหนที่ใช้สำหรับโปรเจกต์มีไมโครโฟนที่แตกต่างกันมากมายแต่โชคดีคุณอาจจะต้องการแค่ไม่กี่ชนิดในการถ่ายทำแต่ลองมาดูบางอันที่มันธรรมดากว่าและในฉากที่คุณควรต้องตัดสินใจใช้มันไมโครโฟนแบบช็อตกันนั้นเป็นไมโครโฟนที่มีความแน่นอนและใช้การได้ดีที่สุดไมโครโฟนชนิดนี้จะพร้อมสำหรับการเล่าเรื่องหรือสารคดีแรกสุดคุณต้องใช้ช็อตกันใกล้ๆกับวัตถุเหมือนกับกรอบกล้องที่จะตามมันนั่นแหละหมายถึงว่าคุณไม่ต้องการทำลายฉากนั้นด้วยการถ่ายติดไมโครโฟนในจอแต่คุณต้องการเข้าใกล้กับสิ่งที่คุณจะถ่ายนี่เป็นเพราะผมพบว่าถ้าไมโครโฟนอยู่ไกลกว่า3ฟุตจากสิ่งที่ถ่ายมันก็จะเริ่มให้เสียงที่ฟังดูไกลมากๆดังนั้นเมื่อคุณเริ่มบันทึกคุณต้องวางตำแหน่งของไมค์เหนือนักแสดงและถือมันในมุมก้มตอนนี้บางคนก็บอกให้ชี้มันตามคางของนักแสดงหรือกระบังลมนั่นก็ดีเหมือนกันไมโครโฟนแบบช็อตกันมีประโยชน์มากคุณสามารถเสียบมันไว้กับขาตั้งไมค์แบบนี้แม้ว่าจะมีไมค์อันเล็กแต่สามารถเอามันไว้บนสุดของกล้องและเสียงก็จะดีกว่าไมโครโฟนในกล้องเพราะคุณไม่ต้องเจอกับเสียงรบกวนหรือ
คุณรู้ไหมครับเสียงรบกวนเช่นคุณกดปุ่มหรืออะไรทำนองนั้นแล้วมันก็ค่อนข้างแน่นอนว่ากล้องชี้ไปทางใดก็ตามมันก็แค่เก็บเสียงรบกวนนั้นมาแทนทุกอย่างไมโครโฟนแบบเป็นสายติดปกเสื้อนั้นดีสำหรับการสัมภาษณ์ซึ่งผู้ที่คุณถ่ายอาจจะพูดเป็นเวลายาวนานและการถือแขนบูมนานๆมันก็ไม่ง่ายเลยชายผู้น่าสงสารพวกมันดีมากเพราะมันเป็นไมโครโฟนขนาดเล็กซึ่งสามารถซ่อนภายใต้เสื้อผ้าตำแหน่งของไมค์นี้ขึ้นอยู่กับอะไรและวิธีไหนที่คุณจะบันทึกเสียงถ้าถ่ายนักร้องบนเวทีก็ไม่ควรติดไมค์ไว้ที่ชุดของพวกเขาเพราะจะทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบและเสียงรบกวนแต่ถ้าคุณถ่ายการสัมภาษณ์ธรรมดาสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับไมโครโฟนก็คือกลางหน้าอกมาพูดถึงการอัดเสียงระบบคู่มันคืออะไรผู้สร้างหลายๆคนที่เริ่มต้นด้วยคำถามว่าพวกเขาควรบันทึกเสียงโดยตรงเข้าไปในกล้องเลยหรือแยกกันการบันทึกเสียงระบบคู่คือเมื่อคุณบันทึกเสียงในอุปกรณ์ที่ไม่ติดกันกับกล้องเสียงที่ถูกบันทึกจะถูกใส่เข้ามาภายหลังด้วยสเลทประโยชน์ของการใช้ระบบคู่ก็คือให้เสียงที่ชัดเจนกว่าและควบคุมได้มากกว่าด้วยมันจะทำให้กล้องไม่ต้องใช้สายใดๆซึ่งดีสำหรับกล้อง DSLR หรือคุณต้องมีการเคลื่อนกล้องอยู่บ่อยๆและนี่ก็เป็นข้อเสียของการอัดแบบระบบคู่มันอาจจะเพิ่มงานให้คุณมากขึ้นในภายหลังและอาจจะต้องจ่ายค่าอุปกรณ์มากขึ้นคุณอาจต้องการทีมงานเพิ่มมากกว่างบที่มีเพราะคุณไม่สามารถถ่ายทำและถือไมค์ไปพร้อมกันได้มาถึงเรื่องดีๆการอัดเสียงในที่ถ่ายทำหากคุณไม่สามารถหาที่ดีๆที่มีคุณภาพเสียงดีๆได้คุณจะทำอย่างไรล่ะต้องมั่นใจว่าคุณมีฉนวนกันเสียงเพียงพอซึ่งคุณสามารถลองกำจัดเสียงรบกวนหรือตัดเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆได้แต่ถ้าคุณใส่ฉนวนกันเสียงเข้าไปแล้วมันอาจจะใช้ไม่ได้ในทุกเวลาก็ได้เพราะเสียงรบกวนเข้ามาได้ด้วยการถ่ายทำแสงพวกนี้แหละครับใช้ไมโครโฟน2แบบที่แตกต่างกันไมค์บูมและไมค์สายแบบติดหน้าอกและส่งออกไปยัง2ช่องทางด้วยวิธีนี้มันจะช่วยคุณได้ถ้าไมโครโฟนตัวหนึ่งจับเสียงรบกวนเล็กน้อยได้คุณก็เปลี่ยนไปยังช่องที่เงียบในขณะที่คุณแก้ไขถ้ามันอยู่ข้างนอกและมีลมแรงคุณต้องมั่นใจว่าคุณมีที่กันลมเพื่อไว้กันไมโครโฟนวิธีอัดสดเป็นวิธีที่ดีที่จะจับบทพูดให้ชัดเจนและตรงในขณะถ่ายทำวิธีอัดสดยังดีกว่าการอัดบทพูดในสตูดิโอในบางเรื่องเพราะนักแสดงจะอยู่ที่พื้นที่การถ่ายทำในบทบาทและเสื้อผ้าคุณจะได้การแสดงที่ดีกว่าเมื่อคุณอัดเสียงแบบสดผมชอบกล้วยโอ้ใช่แล้วอย่างไรก็ตามสิ่งที่แย่หน่อยของการอัดสดก็คือเสียงไม่สามารถใส่เข้าไปในภาพได้โทนของห้องอัดนั้นสำคัญจริงๆเมื่อแก้ไขบทคุณควรมั่นใจว่าเสียงพื้นหลังสำหรับตัวละครทั้ง2ตัวเข้ากันดังนั้นในตัวอย่างของผมกับแหล่งเสียงรบกวน2แหล่งนักแสดง A อยู่หน้าเครื่องกำเนิดและนักแสดง B อยู่หน้าสถานที่ก่อสร้างผมมีเสียงที่ขัดแย้งกัน2เสียงที่มาจากทั้ง2ทางในการแก้ไขเป้าหมายคือแน่ใจว่านักแสดงปรากฏขึ้นในพื้นที่เดียวกันดังนั้นนั่นหมายถึงผมต้องเพิ่มเสียงก่อสร้างเข้าไปที่นักแสดง A ด้วยเมื่อกล้องอยู่ที่เขาและใส่เสียงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเข้าไปที่นักแสดง B ด้วยเมื่อกล้องอยู่ที่เธอโทนของห้องที่ทำให้คุณเติมเข้าไปที่นักแสดงได้เพื่อตัดอย่างแนบเนียนไปยังฉากต่อไปเมื่อคุณได้โทนของห้องจัดให้มันเป็น2แบบที่แตกต่างกันด้วยเสียงรบกวนที่ดำเนินอยู่เก็บเสียงเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและไฟเปิดอยู่แล้วก็อัดมันอีกครั้งเมื่อทุกสิ่งปิดเพื่อให้ตัวเลือก2ตัวภายหลังการผลิตคุณควรอัดจากโทนของห้องในทุกๆที่ที่คุณอยู่ใช้เวลาแค่ประมาณ 20-30 วินาทีโอเคคัทหนุ่มๆนี่มันเยี่ยมมากผมชอบสิ่งที่คุณเราต้องเยี่ยมหน่อยเพื่อทำเสียงโทนห้องการอัดเสียงที่แท้จริงเริ่มต้นด้วยการใส่ใจในเสียงที่ดีนี่คือองค์ประกอบหนึ่งที่ง่ายแต่สามารถให้ผลที่น่าพึงพอใจในงานที่สมบูรณ์ขอบคุณที่รับชมบทเรียนนี้ในเรื่องของการอัดเสียงที่ดีผมชื่อโจเพนนาหรือมิสเตอรี่กีตาร์แมนถ้าคุณต้องการชมวิดีโอของผมคุณสามารถกดปุ่มตรงนี้หรือดูวิดีโอ Creator Academy ตรงนี้